ครับทุกคนนี่คืองูเขียวพระอินทร์นะครับหรืองูเขียวลายดอกหมากนะครับงูนี้จะมีลักษณะเกล็ดที่สวยงามนะครับมีสีดำแกลมเหลืองนะครับงูนี้ไม่มีพิษครับทุกคนมีพิษอ่อนมากไม่มีผลต่อมนุษย์เลยนะครับพบได้บ่อยตามบ้านเรือนนะครับจนได้รับสมญานามว่างูสามัญประจำบ้านนะครับมีลักษณะปราดเปรียวว่องไวนะครับสามารถเลื้อยบนกิ่งไม้ได้นะครับมีลักษณะลำตัวยาวนะครับนี่คือโตเต็มวัยแล้วนะครับ